ใหม่นะครับเบาฟังลำยินดีว่าจังใดอยากได้บ่อยากได้เมียหมอลำสิไปนำลำดวนนางกะบ่ว่าแล้วไปบ่พี่แล้วไปบ่พี่ไปพักผ่อนอารมณ์ไปเปิดชมทีวีไปแสงสีสลับแสงงามมือแรงแดดอ่อนๆแล้วไปบ่พอไปพักผ่อนแก่สบารมีกับแก้มราคาดีไปเบิ่งตี้ไปเที่ยวเมืองสารคามไปเที่ยวบ้านโคกลามสีเลือนบ้านโอ้ละน้อฮานวนนี่บัดนี้ฉันขอเลี้ยนทุกคนโปรดทราบบัดนี้ฉันขอเลี้ยนทุกคนโปรดทราบนั่งฟังล่ำเดือละไม่ทันทราบลาทั้งเบาทั้งสาวทั้งเบาทั้งสาวทั้งหัวดำหัวขาวทั้งในทั้งไทยทั้งกำนันละผู้ใหญ่ตำรวจและทหารทั้งข้าราชการเช่าหน้าเช่าให้เจ้าให้ตลอดพอข้าใหญ่ในโลกเสรีแตกสามัคคีใจหนักหักคอให้เป็นมิตรติดต่อหน้าที่การงานอย่าละประพฤติเป็นพระโลภหลงจงจอบให้พากันเดินละแม่ละประกอบหน้าที่ทางดีหน้าที่ทางดีอยู่ในโลกเสรีปกป้องของเกี่ยวให้รักษาพันเซลทุกชาติภาษาถือว่าคนเกิดมานำกันทั่วโลกอยู่ในพื้นเดินละเป็นจุกลูกป่าหน่วยเดียวกันป่าหน่วยเดียวกันบ่เป็นป่าคนอันแผ่นดินคนบนตั้งแต่ขังก่อนหลวงเร็วหลายวันนั่นมาเร็วหลายพันล้านปีนี้จากเกิดมาเร็วเดือละแม่นดันดากระเพปานปูเกิดก้อนหัวผู้ไตไผ่หลายหุ่นพวกลูกหลานเลยบุญหลงเขาลืมก่อโดนมามีหลายก่อแตกไปหลายงาแต่งจะเด่นเพื่อนบาพ่อแม่เดียวกันอังกฤษเจอละพันกินเจียวแมวแจกอยู่ต่อมาเลยแตกกันหอดผ้าสาเป็นบ้านซ่องเคหาผิวพันทุกอย่างโอ้ยนั่นนาทุกประเทศต่างๆบ่สามารถที่ไผลักว่าไผดีขากันขันต่อเป็นจังสันหลุดพอแนวบ่ประสงค์จะเจ้าโลกคงจับกันพันผูกมันจังแม่นเดือละแม่นทางถูกไต่ตำสัมพันธ์ลูกสมัยถูกวันสามัคคีดีแตกคนกำลังละสิแยกแบ่งเราแบ่งก่อแต่ไปต้นไปต่อลงไหลไปไงโอ้ยนาทุกวันนี้คนละบ่เอาใจใส่เดี๋ยวสองมองทับโลกของความงามตันหาพาลูไอวิชาเป็นคู่เกิดกว่าน้ำใจลูกจ้าเลยไปพอคนบุญลูกแนวไปคนละโคความคิดผิดกับบ่มีความสำคัญแยกทางกันยังนั่นนาทุกประเทศต่างๆบ่สามารถที่ไผละกะว่าไผดีขากันขันต่อเป็นจังสันโลกพอแนวบ่ประสงค์จะกระเจ้าโลกคงจับกันพันผูกมันจังแม่นเดือละแม่นทางถูกไต่ตำสัมพันธ์โลกสมัยถูกวันสามัคคีดีแต่คนกำลังละสิแยกแบ่งเราแบ่งก่อแต่ไปต้นไปต่อลงไหลไปไงนั่นนาทุกวันนี้คนละบ่เอาใจใส่เดี๋ยวสองมองทำบ่โลกของความงามตันหาพันลูกไว้วิชาเป็นคู่เกิดกว่าน้ำใจลูกจ้าเลยไปทางวัดทุกธาตุทุกประเทศทุกชาติทุกชาติปันควนหวนหีปันควนหวนหีก็ตั้งไหลล้วนเล่ใจลอยถอยต่ำโวยนั่นนาให้นั่นนาละก็หวังละสิน้ำอีย่องสองปีนอยู่คนละพื้นดินป่างุ้มตอบหอบยังมีการเดือละเน้นตูตอบเสียงด่าหากะตอนนี้ขึ้นมีวันละบางสงข้ามปากเดี๋ยวนี้พระญาณคนพิษเผาปันในใส่โคตรทหารปกป้องจำอยู่ให้หากการเบิกมูทุกชาติภาษาแม่นละสิไปสีมาทางใดก็ง่ายเดี๋ยวนี้โลกแป้งไปผักพวกไฟมันหลายประเทศแต่กันซาใส่หลายพวกโลกเขาก่อนปานหัวฝนบ่มาห้ามบ่โลกบ่มีทำปกปุ้มนั่นนาตั้งแต่กี่แต่ก่อนเราบ่สั่งผิดกันมาละสมัยทุกวันฝูงคนแตกแยกเบิ้งข้าเห็นเพิ่นแตกไปไงเรื่องไฟประชาชนหนีไฟเหนือหัวทั่วโลกหลายประเทศเศร้าโศกลบลีดีไทยต้นอยู่ไปบ่ไหวลบหนีมีหมูบ้านเกิดบ่ได้อยู่หอบลูกหอบเมียเอาอินโดนีเซียโลกนี้ลีกันมันดีเด้อละแม่นจังอีกสาแน่กันมาไปอเมริกาหอดเมืองยุโรปหลายหมื่นคนเด้อละแม่นแต่โคบลังไหลไปไก่ลังไหลไปไก่พวกพี่น้องชาวไทยจำเอาไว้ดี
อนอื่นเนาะคุณแม่เนาะผู้ขาหนูลำดวนหน่อยดาวดวงไม้เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามอำเภอบอระบือบ้านโคกลามเมื่อนี่ก็ขอบคุณสำหรับออนซอนทีวีหรือว่าคุณนายของเฮาที่ให้โอกาสเนาะคุณนายเนาะให้โอกาสหนูลำดวนมาเปิดเนื้อเปิดตัวมาฝากเนื้อฝากตัวทางทีละทางจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอตำบลบัวขาวของเฮาเนาะคุณแม่เนาะสุภูสุคนพี่น้องฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจเด้อคุณแม่เด้อฝากเป็นลูกสาวหล่ามือนีมาตะไกลเติบกะถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะคุณแม่เนาะจังได้มาสร้างนามทำบุญรวมกันถือว่าสร้างนามทำบุญรวมกันจังได้มาพ่อกันสำนีกะถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะคุณแม่เนาะมือนีเวลากับบ่หลายมือนีมาโชว์น้องๆกับมาหลายเนาะคุณแม่เนาะทีมงานสุภูสุคนมือนีบ่เว้าหลายใหญ่ห่างดอกเพราะว่ามาโชว์ซื่อๆมันสิกินเวลาเพิ่นอาจารย์เป็นยังไงพร้อมไปสีหนึ่งยาวๆให้อาจารย์นักดนตรีของเฮาได้ออกกำลังกายเนาะคุณแม่เนาะตอนซ่อนที่ดี119เด้อพี่น้องเอาผู้อยู่ทางไกลก็ดีเนาะที่พระมหานครหรือว่าต่างจังหวัดที่หมอลองหมอลำคอยบริการตลอด24ชั่วโมงเนาะค่ะนะผู้ลำยนต์ลำตื้นลำเลยบ่มีย้อนลำบัดกากระเป็นติก่อนแล้วก็หอนเดือฟังลำจังลำสู่ลำดูลำจากตะปังเรืออันนี้ก่อนเขาก่อนลำหากลางบ่คือเขาก่อนลำเฮาต่างเขาบ่มีย้อนลำนอกเดินมาให้ดีก่อนลำนอกเดินมาให้ดีเดินก็ไหนให้ดีสิแก่นลำนี่ได้ว่าปากจะนึงบ้านต้องก่อนแล้วก็ย่อยๆคนไม่ดูวาดลงโซโก้กาดูไว้เดียมทางมือตัวเปียบยกขาขวากะละเป็นไก่เรียบยกแขนซ้ายกะละเป็นที่ขึ้นลำคนเป็นบ้าบ่ให้ซาได้ละเป็นไก่ดินชุดมาที่มาให้ดูกาจังหวะยอดเจนลงจันพันดอดมากะละซ้ำพันดูกะแลงร่างกายกะเป็นบาดเจ็บให้กันนานี่บทจากะละเป็นบทจันบทตาเป็นเด้อละเป็นหัวลูกปุ๊บหัวใจคนฟ้าเดินนอนในง่วงก็ต้องปวดบาดปวดเหมือนต่อยวัวสลับแต่สอยละบาดเร็วมีหลายคู่เด้อละเป็นหลายหองละทำน้องกันละเป็นหลายยามจังนาเดนานเร็วนาจังนาเดละภาษาคำนานจำนาเดละตะลงโบบินลำเล็กกับเฮเดอารำเจ็ดลำเจียวย่อยจนนาเดละผู้บ่าวซ้ำน้อยต่างคนแนะนำนาเดละให้คือเหตุต่างกับแม่จังกะพ้นเข้าไปเชิญพวกตั้งพระเวทขึ้นมาบ้านเกณฑ์รัฐทันละมันหาตุเปิดต่างนาเดละตะเด็ดมองต้มตีของใจกองคนมาบองหรือเองเทซัดดูกัดเย่นางลับตีแต่เสลนแต่หาขึ้นมาเสลินบิ๊กแลนล้ำไปทุกแบบกันเลยสิล้ำมากคนเราก็สุขของฟ้า
รมดาได้หมอแค้นจบปริญญาโทคุณได้แม่นี่แต่ว่าพ่อเดากับพ่อได้เพราะว่าอย่างเพราะว่าล้อรถทางหนึ่งเหยียบแอวมันไปบ่มีทางวัดรถขันว่าเราเพราะฉะนั้นเดาหาเงินหาทองเจ้าเข้าไปเอาอันนี้เบาเรียงบุญกาบาที่เขาวัดฟังธรรมบอกหมอลำก็จะบ่มีกับเราก็เราฟังเสียงโมงเสียงบอลจัดจนมีส่วนแห่งความเข้าใจถ้าผู้นี้ผู้ใดทำไปเดือดร้อนถ้าป้าปางแม่ฟังสากลสากลในสวาสาหม้อเป็นของตามเจ้าของแล้วบ่ได้บ่ลาเพราะว่านี่ครับเดือพาเข้าเจตายายว่าเรียกเจ้าว่าเรียกนายลาสะดอนพ้นไหวทำไปเดี๋ยวต้องไล่ติดไปน้ำโตตามนั้นเดินลุงเดินตามนั้นเดินมันเป็นลุงพาโนสัตว์ไม่บาดไปเด้อพ่อใหญ่กันจะตัวเจ้าของตามนั้นเดินมันเป็นคำบ่ละตัวเองตกแต่ถึงบาดเกิดน้ำเองใจว่าจะคนทั้งบาปเป็นมาร่วมกันอยู่นี่ตามทักการต้องพี่ขามูละของกลับไปก็เจ้าของรักของพี่เป็นมาหักกันนี่อย่าสิ่งเดียวกันเด้อมีเงินคำให้แบ่งปันกันไปใส่จะว่าขอลองไว้อย่าจะตอบเรียกกันคันบ่มีโอกาสคนใดคนขันพยันบาปกันไปพากันตีเว้นยากระโดดกันโดดเต้นไปเหตุไปหาคนทำมีบาปหนาไปอบายผู้ง่ายไปเกิดให้กันปากปลายหน้าโลกตกหลุมนายนิบานมีละคุ้มเบาออกเป็นทางจนบ้าเลือดกันไหลหลังอาบน้ำท้องแดงทุกนั้นเดินผู้ลุงเดินทุกนั้นเดินทุกผู้หญิงบาปแห้งไปเกิดต้นไม้ไปออกโตแล้วกันเกี่ยวใหญ่น้ำแดงลายกายแพงมาขายเก็บหลายห้องให้ผู้หญิงอยู่อำนาจข้างหน้าตอบใหญ่สามีได้โอบกดที่พี่น้ำเงากระสอบขึ้นไปสูบเดือดละเป็นแห้งตอกจิกหัวสมองตกลงมาพันธกาศพทองจิกตุ้มตอดไหลขามันขาบกันต้มใหญ่ข้าเบาไปกินถอยลงมาทั้งดินมันมากันดากกัดไปบอนเดือดละเป็นกาฟ้าก็อยากกะย่างซุ่มมีบาปแห่งกามากัดตั้งเราคนที่ทานเป็นเราหงคนที่มาดีฟังเดือแม่เขาเป็นคนที่ทำบุญตาบาดส่วนบ่โผหันไปอยู่ประจำแต่อีเมียละย้ำไปรักเป็นสู้เมื่อได้ผัวกันไปอยู่ไปรักหากินย้ำพอไปจังสิไปหาหยดน้ำตาเมื่อไปกินเอาโต๊ะกะเวกีตายไปแล้วเดี๋ยวละมันเป็นผีเร่มานั่งเป็นกางขึ้นมามากัดเดี๋ยวนี้ย้ำกะเว้นบุญมีอยู่เป็นประสานได้เจ้าบุญเดี๋ยวละมันเทิงบาเจ้าบุญเดี๋ยวละมันเทิงบาแต่นายอาปีบันเก่าพอมีใหญ่ฟังต่อบุญนั้นละบุญนี่เด้อแม่พอเป็นตัวจังใจบุญนั่นล่ะบุญไม่อยู่น้ำไปละโดดจักเปล่าบุญนี่เบ้าตะทับคนกาวว่าโตบุญยังขาวโตบุญนั่นมันบ่ทันบ่ยาวบ่สูงบ่ต่ำโตบุญนั่นบ่กำเบ้าต่ำความหมายบุญนั้นมีอยู่หลายทุกคนทุกยอมน้ำบ่อหน้าได้ละเป็นหัวหอมน้ำบอกน้ำตกอยู่น้ำแดดกันน้ำลมน้ำดงน้ำเดาน้ำบ้านใหม่เด้อละเป็นบ้านก็ละน้ำรถน้ำทางบุญนี่อยู่น้ำหัวน้ำห่างน้ำปลายน้ำหยอดอยู่น้ำตับน้ำปอดน้ำเนื้อน้ำหนังหูน้ำต้นห้างต้นใหญ่ต้นดูน้ำเทียมเลยกันสองผู้ดอกไม้บูชาบุญนี่อยู่น้ำผู้น้ำป่าน้ำเหนียวน้ำทำบุญนี่มีอยู่น้ำเขากำเขาเมาเขาห้างน้ำเขาเจ้าเรือละไม่ได้เขาสารปลาเกลือปลาลาดูน้ำบุกกันน้ำตาน้ำผูกน้ำข้านอยู่น้ำเกยน้ำจานน้ำโถน้ำตาลอยู่น้ำเสือกันน้ำสาดผ่าบุงถุงบอลอยู่น้ำผ่าหุ่มน่วมน้ำเจ็บน้ำตังดูไปโจรนั่นกระดังขันมากกระจาบุญนี่อยู่น้ำเขาน้ำป่าน้ำเด็กน้ำหอมอยู่น้ำส้มกันปลาจอมจิงกาปลาตู้อยู่น้ำหอยน้ำปูน้ำกบน้ำหัวอยู่น้ำนอไม่หัวไม่ยุกไม่ย่างอยู่น้ำเกลือยาน้ำกับลิ้นหมาหน่อยอยู่น้ำกล้วยกันน้ำอ้อยน้ำเผาน้ำตาลอยู่น้ำส้มน้ำบานน้ำกบน้ำบาดอยู่น้ำผากันน้ำบาดน้ำบัดน้ำว่าไม่อยู่น้ำสาราเกดีพระธาตุบุญนี่อยู่น้ำส้มผักกาดหอมแดงแตงโมอยู่น้ำกล้วยพะโล้กล้วยหอมกล้วยไข่บุญละนี่คือความสุขนะบุญละนี่คือความสุขถ้าคนไหนมีทุกอย่างเพราะคนมีกรรมบุญละคือการกระทำนะบุ
ญละคือการกระทำท่าบ่นั้นต้องหันลาบ่นั้นท่าบ่นั้นบุญละนี่คือปัญเอาโกพระพุทธเจ้าสำเร็จกิริยาสำเร็จพระอรหันตาเป็นพระสุชาดาเอาเขาพระนางพรหยุดเป็นชายจึงยอมถวายเสียงการทองคำพุทธเจ้าทำปริวาสกรรมพุทธเจ้าทำปริวาสกรรมเป็นฝักในน้ำในจึงประชาฝักในน้ำในจึงบาปนี่คือบาปโกนะบาปนี่คือบาปโกใครเล่นไม่โชคเอานะไปจำนำกรรมนี่ก็มีหลายกรรมนะกรรมนี่ก็มีหลายกรรมกรรมชั่วกรรมชี้อันนี้เป็นบาปกับบุญเราคุณแม่เนาะบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรเพื่อนบ้านเป็นว่าสวรรค์อยู่ในอกหน้าโลกอยู่ในใจคนเฮาเกิดขึ้นมานับถือศาสนาพุทธสร้างงานทำบุญไว้หลายๆอันนี้คุณนั่นล่ะมีอยู่น้ำก่อไผ่บากคือบากแดงน้ำบากฝากแต่ละเม็นบากเป็นบากแตกบากตัวอยู่น้ำหัวผักบัวกระเทียมบากที่อยู่น้ำหัวกระดาษสีผักใส่ผักหอมคุณปูนี่มีอยู่น้ำบากกอกบากคำบากเน่าอยู่น้ำบากกาดขาวกาดเขียวกาดหัวอยู่น้ำดอกกันเห็ดกอเห็ดพวกเห็ดไข่อยู่น้ำหลอกน้ำใสน้ำโขกน้ำสาดอยู่น้ำทองน้ำปลาน้ำติ่งน้ำมือเบามานั่นก็คือบนเปิดตู้แกงปลานั่นล่ะปลาแต่คนเฮาเตะให้ถูกต้องของท่านให้เก็บเห็ดกันได้หมานกับว่าหุ่นโตแล้วย่ำมือเศร้ากันตั้งแก้วบากกองบากเน่าหลากปลาดุกปลาขาวหลุดแกงของควันแกงสุกแล้วกันแกงส่วนกันหันกันเพชรไปถวายพระเนรคู่บายนะอัดเลยก่อนนะแม่เนาะบริหันเขามาเว้ากับคุณพี่สุภัทรบางหันคุณพี่สุภัทรเอานิทานการสร้างนำทำบุญเป็นบ่ยอายเพิ่นว่าคำว่าบุญบุญนี่คำบาลีเพิ่นเบาแปลว่าเต็มเด้อแม่ยาเด้อพ่อลุงแม่ป่านากูสุคนบุญสิพาโลกพ้นจากนาโลกเวกีบุญสิพาเฮานี่ไปอยู่เมืองสวรรค์พุ่นคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายนำตลาดหน่อยตลาดใหญ่ตลาดแรงและเศร้าเขาขายแค่แต่สิ่งของอยู่ที่โตของพี่น้องสิหาเอกหาทำเบาการทำบุญแล้วท่านกะว่าบุญที่เฮาได้ใจบ่ใส่ท่านเอาหน้าพาลาโตกะเที่ยวยอมคุณยายเอิงการทำบุญใจต้องพร้อมย่อน้อมจังหวะทานการทำบุญนี่ละท่านมีหลักไงสองประการเด้อแม่เด้อคือท่านหาคนตายกาเพชรให้คนยังจงคอยฟังหมอลำเบาจับสำเนาเอาความเติมหลักการเข้ามาใส่
การเฮ็ดให้กับเฮ็ดหาสองอย่างนี้ล่ะพอส่วนผลใบสามันต่างกันการทำบุญหานั้นลงทุนกันหลายได้นาพร้อมเป็นเกียรติใหญ่การที่เฮ็ดบุญให้พ่อแม่ถ้ากันเฮ็ดเพียงเล็กน้อยส่วนหลายนั้นถ้าเฮ็ดหาหมายความว่าย่ำพ่อแม่ตายไปแล้วจังหาแนวเฮ็ดบุญส่งพอถามอย่างงงจักสิได้หรือบ่ได้ผู้ตายนั่นจักอยู่ใสกองที่ทำท่านให้ลงทุนไปกะบ่คอยจากว่าผู้ตายไปอีกคอยอยู่ใสกะบ่หูไปดูใดกะบ่เห็นฉันขอรับเน้นฝากไว้ในพระเทศได้ฟังมาถ้าเพิ่นว่าอย่าสะเฮ็ดแต่บุญหาให้เป้ามาเฮ็ดบุญให้พวกลูกหลานทั้งหลายเอ้ยย่ำพ่อแม่เพิ่นเห็นน้ำกินได้ไปมาตาเห็นอยู่เป้าไปมาสู้หาเข่าของเจียงใส่เอามาให้ผู้สุแนวเพิ่นเลี้ยงเฮาจนใหญ่แล้วให้เป้าตอบแทนคุณพ่อกับแม่เพิ่นทำบุญให้เฮามาป่านว่าเทวดาโนให้ว่าลูกของข่อยว่าเป็นคนบ่ดีสินำตีจนแขวโลนย้อนคิดนำแต่ลูกหลาดีหรือบ้ากะสร้างตามย้ำพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วควรหาแนวให้บ้านซื่นอย่าฝืนหาแต่เลี้ยงบุญมาให้เป็นคุณใจจงสละเวลาหาข้าวของเคียงใส่ไปขอพรป้อนให้เพิ่นเอิ้นกินข้าวและน้ำถามผู้เฒ่าขาดอีหยังบ่คุณยายโอ้ยน้อนาเพราะฉะนั้นแล้วนิทานนางสุชาดาเป็นผู้รักษาศีลห้าก้อนหมู่บางหันโลกสมมุติเนาะยายเนาะนิทานทางธรรมอันนี้คือการสร้างน้ำทำบุญผู้ขาล่ำไปวังหันเฮ็ดบุญให้กับเฮ็ดบุญหาการเฮ็ดบุญหานี่หมายความว่าเฮ็ดตอนพ่อกับแม่หรือว่าผู้มีบุญคุณหรือว่าลูกว่าเต่าล่วงลับดับพันไปแล้วสร้างน้ำทำบุญหากันเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าการเฮ็ดบุญให้นี่หมายความว่าเฮ็ดตอนอีพ่ออีแม่พ่อตู่แม่โซนของเฮานี่ยังมีชีวิตอยู่อยากกินหยังพาไปกินสงกรานต์ปีใหม่ซื้อเสียซื้อผ้ามาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรอยากได้หยังก็ซื้อให้วันแม่กับเปลี่ยนทองให้โล2 บาท3 บาทอ่ะผู้ขาก็ได้ยี่ดอกของขวัญวันแม่ในโทรศัพท์เพียง1,600พะนะแม่เอาเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เฮ็ดบุญให้2 บาทก็ดีใจดอกคันลูกไส้เอาให้เนาะแม่เนาะเอาบ่เป็นหยังแม่นเขาให้ตะค่ำเบาซื่อๆก็ดีใจเพราะแห้งแล้วล่ะอันนี้คือเฮ็ดบุญให้เนาะคุณแม่เนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่สิได้เว้าฮอดจอดหาอีหลาอีนางบักทิดบักนายมันมายามบังหันสงกรานต์ปีใหม่วันแม่มาเปลี่ยนซอยให้ผู้ละบาท2 บาทซื้อเสียซื้อสินไหมมาให้อันนี้คือเฮ็ดบุญให้เด้อคุณแม่เด้ออ่ะบ่เว้าหลายสาลูกไทยเข้ามาหันหน้าเข้ามาหาคุณพี่สุภัทรผู้ต่อสู้บางหันแล้วเอานิทานทางธรรมคือนางนกกระย่างขาวเมียของพระเจ้ามัคคามานพมีเมียอยู่4 คนให้ผู้ขานี่เป็นเมียน้อยพะนะถ้าตะแปงแตงแต่โตบ่เฮ็ดหยังน้ำหมู่ตายไปเลยไปเกิดเป็นนางนกกระย่างขาวอันนี้คือนิทานทางธรรมเนาะคุณแม่เนาะผู้ขาสิเอานิทานทางโลกเอานิทานคนของเฮาเกิดมาต้องรู้จักบุญจักคุณเพิ่นว่าสร้างหยังบ่ทอสร้างน้ำทำบุญคุณหยังบ่ทอคุณของพ่อของแม่เพราะฉะนั้นผู้ขาสิเอานิทานทางโลกสอนคติเตือนใจลูกบ่ดับบ่ดีเพิ่นว่าลูกบ่ดับบ่ดีผีแก่ลงหมอนรกพ่อแม่บ่ฟังความลูกความเต่าผีเป่าตกกินตับกินไตเอานิทานนางผมหอมเด้อยาอายเด้อนางผมหอมนี่เป็นลูกของพญาสร้างไงเพราะฉะนั้นแล้วนางผมหอมนี่อยู่ในดงในป่าผมนี่หอมเป็นลูกของพญาสร้างไปรักเอาผัวบ่บอกพ่อบอกแม่ได้ลูก2 คนได้ลูกกับมหากษัตริย์ได้2 คนบัดนี้สิพยายามพ่อยามแม่พ่อก็เลยมาพ่อเครียดหลายว่าลูกสาวนี่เอาลูกเอาผัวบ่บอกพ่อบอกแม่ก็เลยกั้นใจตายบัดนี้ก่อนสิตายก็เลยฝากง่าไว้น้ำลูกว่าอีลาพะนะบัดเตี้ยอยากไปยามปู่ยามยาผ้าลูกผ้าผัวเจ้าเอาง่าของพ่อนี่ก็สิเป็นแพร่ลงร้อยแนะนำเหตุการณ์นิทานสิเป็นจังไดบัดนี้จืดจากบาดูอาจารย์นักดนตรีของเฮาบัดนี้